วันนี้เราจะไปไหนครับวันนี้ผมกับเพื่อนแล้วก็น้องหยกจะไปเที่ยวที่พระใหญ่นะแล้วก็จะวางแผนไปเที่ยวต่อที่แหลมกระทิงแล้วก็ไผ่ดำติดตามชมกันนะฮะครับโอเค